ย้อนกลับไปในยุคที่โลกถูกแบ่งเป็นสองค่ายมหาอำนาจตะวันตกและตะวันออกต่างหวาดระแวงกันและกันสหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียตแข่งขันกันทุกด้านโดยเฉพาะการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ที่ทรงพลังสหรัฐอเมริกาได้สร้างฐานลับสุดยอดในทะเลทรายเนวาดาที่รู้จักกันในชื่อ Area 51 เพื่อพัฒนาเทคโนโลยีการสอดแนมทางอากาศสุดล้ำแต่เมื่อภารกิจลับถูกปกปิดด้วยเรื่องเล่าเอเลี่ยนทำให้เกิดตำนานที่ยาวนานและกลายเป็นปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรมระดับโลกวันนี้เราจะพาทุกคนไปสำรวจพร้อมกันในตอนเบื้องหลังการสอดแนมทางอากาศและตำนาน Area 51สนับสนุนโดย Fortuner ชุดแต่ง Wide Body และล้ออัลลอยจาก Lenso สไตล์ที่แตกต่างในแบบผู้นำเช่นคุณพร้อมให้คุณเป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศครบจบในที่เดียวพร้อมทางเลือกสบายๆด้วยการผ่อนรวมกับตัวรถได้โดยไม่ต้องจ่ายเต็มก้อนสะดวกสุดๆไปเลยครับ1. สงครามเย็นและการแข่งขันด้านนิวเคลียร์ในช่วงทศวรรษที่ 1950 ความตึงเครียดระหว่างสหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียตทวีความรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะหลังจากที่โซเวียตทดสอบระเบิดปรมาณูสำเร็จเป็นครั้งแรกในปี 1949 ซึ่งสร้างความตื่นตระหนกให้แก่สหรัฐเป็นอย่างมากเนื่องจากพวกเขาสูญเสียความได้เปรียบทางด้านอาวุธนิวเคลียร์ประธานาธิบดีไอเซนฮาวร์ตระหนักดีว่าสหรัฐจำเป็นต้องรู้ความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามให้มากที่สุดความหวาดกลัวการแทรกซึมของคอมมิวนิสต์แพร่กระจายไปทั่วสหรัฐอเมริกาทั้งในวงการบันเทิงสหภาพแรงงานและแม้แต่ในกองทัพและรัฐบาลเองคนอเมริกันต่างหวาดระแวงว่าใครก็อาจจะเป็นสายลับของโซเวียตบรรยากาศแห่งความหวาดกลัวนี้เป็นแรงผลักดันให้รัฐบาลสหรัฐต้องการพัฒนาเทคโนโลยีการสอดแนมที่ล้ำหน้าเพื่อรู้เท่าทันความเคลื่อนไหวของฝ่ายโซเวียตโดยเฉพาะอย่างยิ่งการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ 2. กำเนิด Area 51 ในปี 1954 ประธานาธิบดีไอเซนฮาวร์ต้องการสถานที่ลับเพื่อเริ่มต้นโครงการสอดแนมทางอากาศระดับสูงโดยมอบหมายให้เจ้าหน้าที่จาก CIA 2 คนออกตามหาสถานที่ที่เหมาะสมพวกเขาได้ค้นพบพื้นที่ทะเลสาบกรูมซึ่งปัจจุบันรู้จักกันในชื่อ Area 51 ตามที่แอนนี่ จาคอบเซนเขียนไว้ในหนังสือ Area 51 An Uncensored History of America Top Secret Military Base Area 51 ถูกสร้างอยู่ในพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุดที่รัฐบาลสหรัฐควบคุมซึ่งกินพื้นที่กว่า 1,480 ตารางกิโลเมตรใกล้กับพื้นที่ทดสอบนิวเคลียร์เนวาดาซึ่งเป็นสถานที่ที่สหรัฐทดสอบอาวุธนิวเคลียร์ในช่วงทศวรรษที่ 1950 ถึง 1990 โครงการอัลควาโทนเป็นโครงการลับของ CIA ที่เริ่มต้นในปี 1953 โดยประธานาธิบดีไอเซนฮาวร์มีเป้าหมายเพื่อสร้างเครื่องบินสอดแนมที่บินได้ไกล 4,800 กิโลเมตรโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงสามารถติดตั้งกล้องถ่ายภาพน้ำหนัก 320 กิโลกรัมและบินที่ระดับความสูง 21,000 เมตรเป็นเครื่องบินที่ไม่สามารถตรวจจับได้ด้วยเรดาร์และไม่ถูกยิงด้วยขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานงบประมาณสำหรับโครงการนี้สูงถึง 22 ล้านดอลลาร์ในสมัยนั้น 3. นวัตกรรมการสอดแนมที่เปลี่ยนโลกเครื่องบินสอดแนม U2 เป็นหนึ่งในเครื่องบินสอดแนมที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกาถูกพัฒนาขึ้นภายใน Area 51 โดยมีคุณสมบัติพิเศษคือบินได้สูงถึง 21,000 เมตรซึ่งสูงกว่าเครื่องบินโดยสารทั่วไปที่บินที่ระดับ 10,000 ถึง 20,000 เมตรด้วยความสูงเช่นนี้ทำให้มันบินพ้นระยะการตรวจจับของเรดาร์และอาวุธป้องกันทางอากาศของโซเวียตในยุคนั้นในช่วงหลายปีต่อมาสหรัฐประสบความสำเร็จอย่างมากในการใช้เครื่องบินนี้สอดแนมเหนือน่านฟ้าของสหภาพโซเวียตแต่แล้วในวันที่ 1 พฤษภาคม ปี 1960 ได้เกิดจุดเปลี่ยนสำคัญเมื่อเครื่องบิน U2 ถูกขีปนาวุธของโซเวียตยิงตกนักบิน CIA ฟรานซิส แกรี่ พาวเวอร์สถูกจับเครื่องบินถูกทำลายและความลับที่สหรัฐรักษามาหลายปีถูกเปิดเผยสหรัฐถูกบังคับให้ยอมรับว่ากำลังสอดแนมสหภาพโซเวียตอยู่เหตุการณ์นี้ทำให้กองทัพถูกกดดันจากรัฐบาลให้พัฒนาเครื่องบินที่ไม่สามารถถูกยิงตกได้
บินเร็วขึ้นและเป็นความลับมากขึ้นนี่คือจุดกำเนิดของเครื่องบิน SR-71 Blackbird ซึ่งยังคงเป็นเครื่องบินที่บินเร็วที่สุดอยู่จนถึงปัจจุบันด้วยความเร็วสูงสุด 3,529.6 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและบินได้สูงถึง 24,000 เมตรเร็วและสูงมากจนแทบไม่มีโอกาสถูกยิงตก 4. กลยุทธ์ CIA UFO เป็นฉากบังหน้าในเดือนกรกฎาคมปี 1947 เกิดความแตกตื่นเรื่องจานบินหรือ UFO ในอเมริกาผู้คนทั่วประเทศต่างบอกว่าเห็นจานบินโดยความแตกตื่นนี้เริ่มขึ้นในวันที่ 24 มิถุนายนเมื่อนักบินเครื่องบินส่วนตัวชื่อเคนเนธ อาร์โนอ้างว่าเห็น UFO 9 ลำที่สว่างไสวใกล้กับเนินเขาแถวซีแอตเทิลบินด้วยความเร็วสูงถึง 2,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงต่อมาไม่นานได้เกิดเหตุการณ์สำคัญที่เมืองรอสเวลล์รัฐนิวเม็กซิโกเมื่อวันที่ 7 กรกฎาคมชายชื่อแม็กบราเซลนำเศษซากแปลกๆที่พบในทุ่งของเขาซึ่งประกอบไปด้วยฟอยล์ยางและคานไม้บางๆไปให้นายอำเภอรอสเวลล์ดูซึ่งเรื่องนี้ดึงความสนใจของนายพลวิลเลียมบรันชาร์ดผู้บัญชาการของฐานทัพอากาศรอสเวลล์และวันรุ่งขึ้นฐานทัพแถลงข่าวว่าข่าวลือเรื่องจานบินเป็นความจริงและบอมกรุ๊ปที่ 509 ของกองทัพอากาศที่ 8 ฐานทัพอากาศรอสเวลล์โชคดีพอที่จะได้ครอบครองจานบินเอาไว้แต่วันถัดมากองทัพสหรัฐกลับลำโดยบอกว่าเศษซากดังกล่าวมาจากบอลลูนตรวจสภาพอากาศความจริงแล้ว CIA ได้ใช้ทฤษฎีสมคบคิดเรื่อง UFO เป็นฉากบังหน้าพวกเขาปล่อยให้แนวคิดทฤษฎีเหล่านี้แพร่กระจายไม่ปฏิเสธข้ออ้างและไม่เปิดเผยความจริงวัตถุแปลกๆที่บินเร็วและมีรูปร่างแปลกตาเหล่านี้เป็นจานบินของเอเลี่ยนจริงหรือไม่ซึ่งวิธีนี้ช่วยให้ CIA รักษาโครงการไว้เป็นความลับได้ดีเพราะไม่มีใครจะรู้ว่าจริงๆแล้วมันคืออากาศยานทางทหารลับสุดยอดของสหรัฐ 5. เมื่อความลับถูกเปิดเผยในช่วงทศวรรษที่ 1970 ข่าวลือเรื่องยานเอเลี่ยนกลับมาอีกครั้งมีข่าวแพร่สะพัดว่ามีการพบเห็นยานเอเลี่ยนบินอยู่เหนือทะเลทรายนิวเม็กซิโกข่าวลือระบุว่าฟ้าผ่ายานนี้ทำให้มันตกและเอเลี่ยนภายในเสียชีวิตในปี 1980 นายพลมาเซลเขียนหนังสือชื่อเหตุการณ์รอสเวลล์โดยอ้างว่าเศษซากที่เขาเห็นไม่ได้มาจากโลกนี้นับแต่นั้นมาความสำคัญของเหตุการณ์รอสเวลล์ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆมีทฤษฎีใหม่ๆเกิดขึ้นโดยผู้คนอ้างว่าในการชนของ UFO มีเอเลี่ยนที่มีชีวิตรอดถูกพบและกองทัพสหรัฐได้กักขังเอเลี่ยนไว้ในฐานลับทฤษฎีเหล่านี้ได้รับการเติมเชื้อจากบุคคลเช่นบ๊อบลาซาที่อ้างว่าเคยทำงานใน Area 51 Sector 4 เขาอ้างว่าได้ทำงานกับยานเอเลี่ยนในฐานะผู้รับเหมาของรัฐบาลและอ้างว่ายานเอเลี่ยนขับเคลื่อนด้วยเอลิเมนต์ 115 ซึ่งเกิดจากการตีโปรตอนเพื่อสร้างเอลิเมนต์ 116 ซึ่งจะสลายตัวและปล่อยแอนติมวลออกมาเมื่อแอนติมวลชนกับมวลและทำลายกันเพื่อปล่อยพลังงานออกมาเป็นเชื้อเพลิงให้กับยานเอเลี่ยนมันจะสามารถสร้างสนามแรงโน้มถ่วงของตัวเองได้บิดเบือนพื้นที่และเวลาเพื่อให้ยานสามารถเดินทางได้อย่างรวดเร็วใกล้กับความเร็วแสงอย่างไรก็ตามหลายปีต่อมาในปี 2003 นักวิทยาศาสตร์รัสเซียสร้างเอลิเมนต์ 115 ขึ้นมาจริงๆและตั้งชื่อว่ามอสโคบิอุมและพบว่ามันไม่ได้สร้างสนามแรงโน้มถ่วงใดๆเลยในปี 1994 เราได้รู้ความจริงเมื่อกองทัพอากาศสหรัฐเปิดเผยว่าเศษซากในเหตุการณ์รอสเวลล์มาจากบอลลูนเฝ้าระวังนิวเคลียร์อุปกรณ์สอดแนมที่พัฒนาภายใต้โครงการโมกุลเพื่อตรวจจับคลื่นเสียงจากการทดสอบอาวุธนิวเคลียร์ของโซเวียตในระยะไกลโดยใช้บอลลูนอย่างไรก็ตามการที่รัฐบาลโกหกซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำให้ความไว้วางใจของประชาชนต่อคำแถลงของรัฐบาลลดลงดังนั้นแม้หลังจากรัฐบาลมีคำอธิบายแล้วทฤษฎีสมคบคิดก็ยังคงแพร่กระจายต่อไป 6. ปรากฏการณ์วัฒนธรรมประชานิยมในเดือนมิถุนายนปี 2019 โจโรแกนผู้จัดรายการพอดแคสต์ชื่อดังได้เชิญบ๊อบลาซามาร่วมรายการบ๊อบลาซาเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลในกลุ่มผู้เชื่อเรื่อง UFO เขาอ้างว่าเคยศึกษาจานบินและ Area 51 อย่างลึกซึ้งและเคยเป็นนักวิจัยใน Area 51 และที่นั่นเขาวิจัยเทคโนโลยีเอเลี่ยนและได้รับมอบหมายให้ทำวิศวกรรมย้อนกลับเทคโนโลยีของเอเลี่ยนหลังจากฟังพอดแคสต์นี้นักศึกษาวิทยาลัยชื่อแมตตี้โรเบิร์ตส์รู้สึกได้แรงบันดาลใจเขาต้องการรู้ว่ารัฐบาลกำลังซ่อนอะไรอยู่
เขารู้ว่าถ้าใครพยายามค้นหาความจริงเพียงลำพังรัฐบาลจะสามารถหยุดพวกเขาและปิดปากพวกเขาได้แต่ถ้าฝูงชนจำนวนมากไปที่นั่นเพื่อบุกเข้า Area 51 รัฐบาลจะไม่สามารถหยุดพวกเขาได้เขาจึงสร้างกิจกรรมบน Facebook ชื่อ Storm Area 51 They Can't Stop All of Us ซึ่งแปลตรงๆว่าบุก Area 51 กันเถอะพวกเขาไม่สามารถหยุดพวกเราทั้งหมดได้ในกิจกรรมนี้พวกเขาแนะนำให้ผู้คนรวมตัวกันที่ Area 51 เวลา 3 นาฬิกาในวันที่ 20 กันยายน ปี 2019 มารวมตัวกันและวางแผนวิธีบุกเข้าสถานที่ลับสุดยอดนี้กิจกรรม Facebook นี้เป็นการล้อเล่นแต่ว่าผู้คนกลับเริ่มจริงจังกับมันภายในสิ้นเดือนสิงหาคมมีผู้คนกว่า 2 ล้านคนยืนยันว่าจะเข้าร่วมกิจกรรมนี้เพื่อบุก Area 51 และเมื่อถึงวันงานจริงๆมีผู้คนเพียง 6,000 คนจากที่คาดการไว้ 30,000 คนมาปรากฏตัวส่วนใหญ่รู้ดีว่าไม่มีโครงสร้างพื้นฐานหรือเมืองใหญ่ๆในบริเวณใกล้เคียงพวกเขาจึงมาพร้อมกับยานพาหนะขนาดใหญ่กางเต็นท์และจัดงานปาร์ตี้กิจกรรม Storm Area 51 ได้กลายเป็นงานปาร์ตี้ดนตรีในธีมเอเลี่ยนและโรเบิร์ตเริ่มเรียกกิจกรรมนี้ว่า Alien Storm 7. เมื่อรัฐบาลเปิดเผยข้อมูลในเดือนมิถุนายนปี 2013 CIA ยอมรับอย่างเปิดเผยถึงการมีอยู่ของฐานทัพ Area 51 และรายละเอียดลับเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของมันถูกเปิดเผยภายใต้กฎหมายเสรีภาพข้อมูลข่าวสารคำขอนี้ถูกยื่นในปี 2005 และในปี 2013 ข้อมูลถูกเปิดเผยโดย CIA ในการเปิดเผยข้อมูลนี้เราได้รู้ตำแหน่งที่แน่ชัดของ Area 51 ซึ่งอยู่ตรงกลางทะเลทรายโมฮาวีในรัฐเนวาดาในเดือนมกราคมปี 2017 มีการเปิดเผยเอกสารลับจำนวน 13 ล้านหน้าโดย CIA ทางออนไลน์ในเอกสารเหล่านี้เราจะพบบันทึกหลายฉบับเกี่ยวกับการพบเห็น UFO และการทดลองที่ดำเนินการโดย CIA ในเดือนมกราคมปี 2021 มีการเปิดเผยเอกสารเกี่ยวกับ UFO อีกหลายพันฉบับโดย CIA ครั้งนี้หน่วยงานอ้างว่าบันทึกทั้งหมดที่พวกเขามีเกี่ยวกับ UFO ตอนนี้ได้เปิดเผยต่อสาธารณะแล้วปัจจุบันรัฐบาลสหรัฐไม่ได้เรียกสิ่งเหล่านี้ว่า UFO แล้วครับเนื่องจากคำนี้ถูกเชื่อมโยงกับเอเลี่ยนเป็นอย่างมากแต่ใช้คำว่า UAP หรือปรากฏการณ์ทางอากาศที่ไม่สามารถระบุตัวตนได้ในเดือนธันวาคมปี 2020 รัฐบาลสหรัฐได้สั่งให้หน่วยข่าวกรองแห่งชาติและรัฐมนตรีกลาโหมเปิดเผยบันทึกทั้งหมดที่พวกเขามีเกี่ยวกับ UAP ต่อสาธารณะArea 51 เป็นสัญลักษณ์ของยุคสงครามเย็นที่ความลับและการแข่งขันทางอำนาจนำไปสู่นวัตกรรมและตำนานที่ขับเคลื่อนวัฒนธรรมจนถึงปัจจุบันแม้วันนี้รัฐบาลจะเปิดเผยข้อมูลมากขึ้นแต่พื้นที่แห่งนี้ยังคงเป็นแหล่งทดสอบเทคโนโลยีการบินล้ำสมัยและกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงพร้อมกับทางหลวงที่อยู่ใกล้กับพื้นที่ก็ถูกเปลี่ยนชื่อให้เป็น Extraterrestrial Highway หรือทางหลวงนอกโลกอาจจะฟังแล้วดูดีแต่ความจริงแล้วนี่คือสัญลักษณ์แห่งการโกหกคำโตที่ไม่ใช่คนทั่วไปแต่เป็นรัฐบาลที่ปกปิดความจริงจากประชาชนจนเรื่องราวไปไกลเกินจินตนาการและนี่คือที่มาของ Area 51 นั่นเองครับ